แต่ในอีกมุมนึงหนูรู้สึกว่าตัวหนูก็ค่อนข้างเป็นอินโทรเวิร์ตนะชอบอยู่คนเดียวชอบไปทำกิจกรรมคนเดียวอะไรคะชอบอยู่คนเดียวนี่คือชอบใครอันนี้พี่ชงปะ ไม่ได้ชงอันนี้แปลกๆแล้วนะคือหนูอะจริงๆแล้วเป็นคนที่เซนซิทีฟกับการที่ถูกชมว่าเราเป็นคนเก่งเพราะว่าตัวหนูเองอะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เก่งมากพอเล่นกับคุณฝ้ายมากี่เรื่องแล้วนะเรื่องแรกค่ะพี่เล่น2 เรื่องแล้วอุ้ยอันนี้คือพี่จะขิงดูเหรอ อันนี้คือยังไงคะพี่สวัสดีครับเขาทูอยู่นี้นะครับผมอยู่กับรอยยิ้มอันสดใสเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์คนที่ทำตามความฝันทุกอย่างให้มันเป็นไปได้นะครับและผมอยู่กับเขาคนนั้นครับอะตอมปริยะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่ยูโรสวัสดีครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มีโอกาสได้มาคุยกับไมค์แบบนี้ใช่ไหมไม่เคยเลยอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตของหนูตื่นเต้นมากตอนเนี้ยเป็นคนพูดเก่งไหมครับหนูเหรอส่วนตัวหนูมองตัวเองว่าหนูเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะพูดไม่ค่อยเก่งกึ่งอินโทรเวิร์ตเลยอินโทรเวิร์ตเลยชอบพูดคนเดียวใช่ค่ะมีโลกส่วนตัวของตัวเองส่วนมากภายนอกจะชอบมองว่าหนูเป็นคนสดใสพูดเก่งก็อาจจะเพราะว่าหนูเป็นคนชอบยิ้มเพราะว่าเวลายิ้มมันแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายหนูก็ไม่อยากแบบตึงไงก็เลยแบบยิ้มไปแต่ว่าโดยส่วนตัวลักษณะนิสัยคือเป็นคนชอบเก็บตัวอยู่ชอบเก็บตัวทำอะไรอ่ะเล่นโทรศัพท์ดูโทรทัศน์ก็อยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยนอนเพราะเหมือนแบบเวลาพักของเราก็คือการแบบนอนอยู่บ้านเล่นโทรศัพท์ฟีลนั้นเลยค่ะก็คือเราแค่บอกเราอยากออกจากบ้านแล้วเราก็รู้สึกว่าความสดใสอาจจะทำให้ทุกคนแบบมีความสุขอย่างนี้ใช่ไหมใช่คือหนูไม่ชอบบรรยากาศที่มันเงียบตึงเครียดอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ชอบพูดงงไหมหนูน่าจะเป็นคนย้อนแย้งตัวเองอยู่ใช่ไหมพี่ก็30แล้วพี่ก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นใครเหมือนกันน้อง23ใช่ไหม24ค่ะปีนี้24แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอะตอมปริยะเป็นคนยังไงอะตอมปริยะเหรอคะจริงๆแล้วหนูถ้าคนภายนอกมองหนูจะรู้สึกว่าหนูมาคู่กับความสดใสแล้วก็มาคู่กับรอยยิ้มซึ่งนั่นก็คืออีกตัวตนหนึ่งของหนูเหมือนกันที่ทุกคนได้เห็นที่ทุกคนได้รู้จักเพราะว่าหนูอ่ะไม่ชอบบรรยากาศที่มันตึงเครียดหรือว่ามันเงียบไม่ชอบทำให้แบบรอบตัวมันซึมอ่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าพอเรามีรอยยิ้มให้กับทุกอย่างมันทำให้มันโฟลว์มากขึ้นแต่ในอีกมุมนึงหนูรู้สึกว่าตัวหนูก็ค่อนข้างเป็นอินโทรเวิร์ตนะชอบอยู่คนเดียวชอบไปทำกิจกรรมคนเดียวอะไรคะชอบอยู่คนเดียวนี่คือชอบใครอันนี้พี่ชงปะไม่ได้ชงอันนี้แปลกๆแล้วนะถามได้เฉยชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวนะหมอนตกเลยชอบอยู่คนเดียวก็คือชอบอยู่บ้านแล้วก็ดูโทรทัศน์ดูทีวีซีรีส์ของหนูไปหาอะไรอร่อยกินสั่งมากินแค่นั้นแบบใช้ชีวิตเรียบง่ายที่คนปกติเขาใช้เลยค่ะแต่ก็เหมือนเรามี2 บุคลิกนะแบบบางครั้งเราก็อยากที่จะออกไปข้างนอกไปเจอเพื่อนสังคมไปทำงานแล้วก็อีกบุคลิกนึงก็อยากที่จะอยู่กับตัวเองเพราะว่าบางอย่างเราก็ฮีลด้วยตัวเองได้เหมือนกันก็มี2แบบเรียกว่าอารมณ์นำชีวิตค่ะอยู่ที่ว่าหนูจะไปตรงไหนก็จริงๆแต่จริงๆแล้วลึกๆก็เป็น introvert ชอบอยู่คนเดียวมากๆแล้วทีนี้พอเราออกไปข้างนอกเราต้องเอาความสดใสไปใช้เราอยากให้ทุกคนมองมาหรือว่าทุกคนอยู่ด้วยแล้วมีแต่ความสดใสมีแต่ความสนุกใช่ไหมเราเอาพลังบวกแบบนี้มาจากไหนคนรอบข้างค่ะเพราะว่าหนูอะสนิทกับครอบครัวมากเหมือนกันแล้วก็เวลามีเรื่องอะไรก็จะคุยกับที่บ้านก็จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเขาก็เป็นฟีดแบ็กที่ให้พลังบวกของเราได้มากเหมือนกันหรือเพื่อนพี่น้องที่วันนี้เราแบบเฮ้ยเหนื่อยอยากที่จะไปกินข้าวกันกับเพื่อนอะไรอย่างนี้กับพี่กับน้องอะไรเงี้ยก็ทำให้เราได้รับพลังบวกจากเขาได้เหมือนกันหรือว่าแฟนคลับอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยที่แค่หนูเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูเขาโพสต์ถึงเรามีมตลกหรือว่าสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารแค่นั้นมันก็ทำให้หนูรู้สึกว่าเราได้รับพลังบวกง่ายมากๆเลยจากคนรอบตัวของเราค่ะตอนเด็กๆนี่คือเป็นเด็กเรียน หรือว่าเป็นแบบสายกิจกรรมสายกีฬาอาจจะยังถ้าตอนเด็กๆหนูจะได้ใช้ชีวิตช่วงวัยมัธยมมากกว่าเพ
เพราะว่าพอขึ้นมหาลัยมันมีการเรียนออนไลน์เข้ามาเยอะมากๆ มันอยู่ในช่วงโควิดด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็เลยไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมที่มหาลัยก็จะได้ใช้ส่วนมากจะเป็นมหาลัยมัธยมมากกว่า ก็จะเข้าแต่กิจกรรมเลยจะร้องจะเต้นจะรำจะลีดหรือว่าละครเวทีหนูชอบมากๆก็จะติดอยู่กับครูที่เป็นแผนกกิจกรรมไปเลยชอบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอแบบการแสดงหรือร้องเพลงอะไรเงี้ยเหมือนตอนเด็กก็คือเปลี่ยนอาชีพเยอะมากตอนเด็กอะอยากเป็นทุกอย่างเลยแต่สิ่งที่ชอบมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยก็คือชอบการแสดงชอบร้องเพลงทำไมเราถึงชอบอ่ะไม่รู้อ่ะหนูรู้สึกว่าหนูอยากทำแต่ว่าดูหนังเสพทุกอย่างหมดแล้วก็เป็นคนชอบแสดงด้วยตอนเด็กๆก็ไม่มีเพื่อนมากคุณแม่ป่วยไม่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแม่อุ้ยอันนั้นใช้มุกนั้นประจำเลยเราก็เล่นละครเลยกับคุณพ่อคุณแม่เชื่อสนิท อาจจะยังนะ แต่ชอบ acting เล่นกันกับคุณแม่ตอนเด็กๆบ่อยๆค่ะมัธยมนี้มีเกี่ยวกับการแสดงแล้วเหรอมีละครเวทีอะไรด้วยโรงเรียนหนูจะเป็นเหมือนจัดละครเวทีทุกปีแล้วหนูก็จะไปแคสติ้งเพื่อที่จะได้เล่นละครเวทีทุกปีหรือว่าจะมีแบบงานโรงเรียนโชว์ลีดอะไรหมดเนี่ยหนูก็จะเสนอหน้าอยู่ตรงนั้นทุกครั้งที่มีโอกาสแต่ว่าในด้านการเรียนเนี่ยก็ไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ว่าเราก็พยายามที่จะติวทุกอย่างให้มันแบบคือหนูก็แบบอยากให้เกรดออกมาสวยไงหนูก็พยายามที่จะติวเข้มๆแต่ออกมาก็เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้เหมือนกันก็คือ 4.00 อุ้ยพี่อาจจะ 3.8 ก่อนอ๋อ 3.8 ก็สูงแล้วแต่เล่นกิจกรรมด้วยร้องเพลงด้วยไปเล่นละครด้วยแต่เกรดยังแบบ 3.8 กว่าจะได้มาพี่ตั้งใจเรียนจะตายพี่ 2.35 กว่าจะได้มาก็เหงื่อแตกเหมือนกันค่ะก็ต้องคิดอยู่แล้วแหละว่าความฝันในอนาคตก็อยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักแสดงอยากเป็นดาราแล้วทำอะไรบ้างก็คือเราทำอะไรมาบ้างเพื่อที่จะให้ความฝันเราเป็นจริงอะถ้าเริ่มแรกสุดๆเลยคือจากการ cover เพลงลง YouTube ค่ะ cover เพลงใช่ก็คือจุดเริ่มต้นของหนูตอนนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกคนรู้จักอะตอมก็คือการที่หนูไม่มีอะไรเลยอยากไปเรียนร้องเพลงคุณแม่ก็เลยขับรถพาไปเรียนที่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็เจอโรงเรียนที่เราอยากเรียนละแล้วเราก็ไปตอนนั้นหนูยังเป็นเด็กขี้อายอยู่เลยหนูยังแบบไม่กล้าร้องเพลงหรือไม่กล้าทำอะไรเลยเราก็ไปลองหาประสบการณ์ใหม่ๆก็ไปร้องเพลงแล้วคุณครูจะมีการอัดคลิปเพื่อที่จะเป็นผลงานลงของโรงเรียนให้ผู้ปกครองดูแล้วน้องก็เขินมากครูบอกให้อัดแล้วก็อัดไปอันนี้อัดส่งครูหรือว่าไปอัดที่โรงเรียนค่ะเป็นไงรู้สึกไงบ้างคลิปนั้นตื่นเต้นแต่เราก็เรียนมาเยอะแล้วนะเราคิดว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองเลยเหรอว่าเราแบบเราซ้อมมาเยอะมากมันก็เขินอยู่ดีสำหรับเด็กนักเรียนที่เพิ่งเริ่มเรียนร้องเพลงในช่วงวัยมัธยมตอนนั้นหนูก็แค่อัดลงไปแล้วเกิดมันมีคลิปหนึ่งที่มันแมสแล้วคนก็ฟังเยอะเราก็เลยแบบว่าเพลงไทยเพลงสากลเพลงไทยค่ะเพลงไทยใช่คลิปที่แมสเนี่ยถามเลยถ่ายกี่เทคเดียวเลยเหรอเพราะว่าครูตั้งใจแค่อัดคลิปแล้วลงที่เพจโรงเรียนไม่ได้จะเอาไปโชว์ไม่มีเลยอะไรเราอยากส่งครูให้ที่บ้านผู้ปกครองดูเฉยใช่เหมือนแบบว่าเขาก็จะอัพผลงานนักเรียนทุกคนไว้เพื่อให้แบบว่าเรากลับมาดูตัวเองว่าเดย์วันเราเป็นยังไงหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนดูว่ามันเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเลยค่ะแล้วมันเกิดมีคนฟังหนูก็เลยแบบเฮ้ยมีคนฟังเราก็เลยค่อยๆทำไปเรื่อยๆร้องเพลงไปเรื่อยๆจนมาเปิดช่อง YouTube ของตัวเองค่ะถ้าย้อนกลับไปนะตอนเนี้ยถ้าย้อนกลับไปในวันที่ถ่ายคลิปนั้นน่ะจะทำอะไรให้มันมากขึ้นกว่านี้ไหมถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นหรอหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำอะไรได้มากเพราะตอนนั้นหนูตื่นเต้นแล้วหนูก็เขินมากๆแต่ว่าก็คงที่จะเลือกทำเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าขอพัฒนาการร้องนิดนึงเพราะตอนนั้นหนูแบบอายุเท่าไหร่อ่ะประมาณม.ไหน10 กว่ายังแบบเด็กเลย10ต้นเลย10ปลายน่าจะ10ปลายๆค่ะ15 16เด็กมากๆเลยค่ะคือถ้าพี่ไปดูหน้าตอนนั้นอาจจะแบบว่าไม่เหมือนตอนนี้ละทำไม
เพราะว่ามันโตขึ้น โต ไง ขึ้น ใช่เพราะว่าเด็กมาก แล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อ เราก็มาเปิด YouTube ของตัวเอง แล้วก็ทำให้มันจริงจังขึ้น ให้คุณภาพมันมากขึ้น ก็คือ cover อย่างเดียว ใช่ค่ะ จากที่ร้องเพลงกับไมค์แล้วก็ลองไปอัดดูบ้าง ไปอัดสตูดูบ้าง อยากให้แบบพอคนฟังอะอยากให้มันฟังแบบเพราะๆบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นรับงานปกติอิน รับ ฟู งานไปร้อง ป เพล ก ง ติใช่ค่ะ ยังไม่เคยรับงานร้องเพลงเลย อ้าว ตอนนั้นน่ะ ออกไปรับงานขายรีวิวต่างๆเหรอ ใช่ค่ะ ก็น่าคือจุดเริ่มต้นเลย แล้ววงวิสล่ะวงวิสมาได้ยังไง จริงๆวงวิสเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของหนูมากๆ เพราะว่ามันฟุกหมดทุกอย่างเลยนะ วันนั้นอะที่เขาติดต่อหนูมาออดิชั่นแล้วหนูอะก็มากับคุณพ่อคุณแม่มากรุงเทพพอดี ครับ เราก็เลยลองเข้าไปดู เพราะตอนนั้นเรายังไม่มั่นใจใน แล้ว ตัว เคย เอง ไปออ เล ดิชั่นอะไร ย ที่ไหนมาก่อนไหม ถ้าในศิลปินยังไม่เคยเลยค่ะ เป็นครั้งแรก ใช่ เพราะว่าตื่นเต้นอะไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้จริงๆ เพราะหนูอะเริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ แบบว่าร้องเพลงก็อย่างที่ทุกคนเคยฟังจาก cover ง่ายๆ แล้วก็เต้นก็ไม่เคยเต้นเลย เรียกว่าติดลบเลยก็ได้ แล้วก็แรปก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ อ่า อืม แล้วไปออดิชั่นมาเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิคือครั้งแรกอะเนาะเราไม่เคยอะแล้วแบบคือวงมันเป็นวงไอดอลใช่ไหม ใช่ค่ะ มันก็ต้องมีทั้งร้องทั้งเต้น ทั้ง ใช่ เพอร์ฟอร์แมนซ์ทุกอย่าง ทุก แล้วเรา อย่าง ไม่ เลย ไม่พร้อมเราอาจจะมีสกิลทางด้านการร้องบ้าง ที่เราไปเรียนมาตอนมัธยม อันนั้นนับด้วยเหรอคะพี่ แล้วพอเข้าไปเรียนรู้สึกแล้วมีเวลาเตรียมตัวนานแค่ไหนอะก่อนที่จะไปออดิชั่นอะ ก็ตอนนั้นก็นานมากแล้วหนูไม่แน่ใจว่าระยะเวลามันเท่าไหร่ แต่มันเป็นช่วงสั้นๆเลยค่ะ หนูก็พยายามที่จะฝึกเต้น เพราะว่าเราไม่เคยเต้นเลย แต่ว่าเราต้องใช้สกิลนี้ในการทำงานด้านนี้ ผลออกมาก็ฟุกเหมือนกันว่าหนูได้ หนูก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจในตัวเองในตอนนั้น แต่ว่าพอเราได้มาแล้ว เราก็อยากทำให้มันเต็มที่ พอระหว่างทางมันมีการเทรนอยู่ในนั้นด้วยค่ะ เราก็จะได้เป็นเทรนนีก่อน ครับ ก็จะมีการฝึกทุกอย่างเลย ฝึกร้อง ฝึกเต้น ก็จนมาได้เป็นวิสในวันนั้นค่ะ ว้าว แล้วถ้าให้คนชมระหว่างร้องเพลงเพราะกับสวยตอนนี้เลือกอะไรประทับใจอะไรมากกว่ากัน คือหนูอะจริงๆแล้วเป็นคนที่เซนซิทีฟกับการที่ถูกชมว่าเราเป็นคนเก่ง อืม เพราะว่าตัวหนูเองอะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เก่งมากพอ แล้วเราต้องแบบว่าพัฒนาต่อไปอีกเยอะๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย การที่มีคนชมหนูเก่งอะหนูเลยรู้สึกแบบเขิน มันก็เลยจะรู้สึกเขินๆ ถ้ามีคนมาชมหนูว่าหนูร้องเพลงเก่งนะ หนูแบบนี้นะหนูน่าจะดีใจมากๆ แล้วก็คิดว่าถ้าเราร้องเพลงเก่งเราก็อาจจะสวยขึ้นเองหรือเปล่า ใช่ไหมคิดเอง คนเก่งมันก็สวยขึ้นมาเองในตัวของมันใช่ปะ ก็ใช่ก็มีเสน่ห์กันคนละแบบไง ให้รีแคปหน่อยช่วงเป็นไอดอลเป็นไงบ้าง ช่วงเป็นไอดอลใช่ไหมคะ รู้สึกดีใจมากๆที่ครั้งหนึ่งเราได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปได้เป็นไอดอลเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะทำได้ จนมาทำแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งความฝันของหนูเหมือนกัน ดีใจมากๆที่ได้ทำตรงนั้น แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองได้ฝึกทุกอย่างจนมันเป็นสกิลที่ติดตัวมาถึงทุกวันนี้ ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักมากๆที่มาคอยเชียร์เราหน้าสเตจตลอดเวลาทุกครั้งป้ายไฟทุกอย่าง แล้วก็อยากจะบอกว่าแฟนคลับอะถ่ายแฟนแคมสวยมาก ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่ดีมากๆ แล้วก็ต้องฝึกต้องหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ ต้องไปต่อตลอดเวลาต้องทุ่มเทกว่ามันจะขึ้นสเตจทีนึงอะพี่มันต้องใช้ความมั่นใจมากๆ แล้วก็ต้องซ้อมเยอะมากๆ ก็เลยทำให้เราเหมือนกับเข้าใจกัน แล้วก็สนิทกันง่ายมากๆ ตรงนั้นก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หนูคิดถึงมากๆค่ะ วงวิสนะ ใช่ค่ะ มีประโยคไหนไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลาก็ได้ ที่เราไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลาก็ได้ มีค่ะ นี่เลย ประโยคอะไรอะ จริง ๆ แล้วหนูจะเล่าก่อน อ่า ว่ามันมีครั้งหนึ่งมันมีวันหนึ่งที่หนูเหมือนกับไปกินข้าวกันกับรุ่นพี่กับเพื่อนอะไรแบบนี้ เราก็เฮฮาจอยกันปกติสนุกสนาน แต่ว่าพอจะกลับบ้านอ่ะ มีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินมาหาหนู แล้วก็ถามว่าหนูโอเคหรือเปล่า แบบ
หนูโอเคไหมเราไม่ต้องยิ้มตลอดก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไหวไม่ต้องฝืนก็ได้นะ หนูร้องไห้เลย เพราะว่ามันไม่เคยมีคนมาพูดแบบนี้กับหนูอะแล้วก็เหมือนกับ เรายิ้มตลอดเวลาจริงๆจน จะเหมือนที่ตอนแรกที่เราคุยกันว่าหนูอยากออกไปข้างนอกแล้วหนูอยากทำให้ทุกคนสดใสจนแบบน้อยคนมากๆในชีวิตที่จะรู้ว่าข้างในหนูรู้สึกอะไรอยู่ แล้วพอเขามาพูดแบบนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าบางวันเราอ่อนแอบ้างก็ได้ มันไม่ได้ผิดอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็จริงก็มันก็เลยทัชใจมากๆดังนั้นก็ออนแอร์ทุกวันเลย ออนแอร์ทุกวันเลย เช่นวันนี้ไม่ใช่อาจจะยังนะพี่ไม่ใช่ ใช่ตลกนะเนี่ยตลกครับ จากไอดอลสู่การเป็นศิลปินและนักแสดงค่ะและเข้าค่ายฟาเบลเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชนไม่มหาชนนะ ครบเกินอ่ะฟาเบลเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นยังไงเข้ามาได้ยังไง จากการที่แบบเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจนสุดท้ายจนปัจจุบันแล้วกันจนปัจจุบันมาเป็นใช่ไหมคะนักแสดงก็เข้ามาได้จากการที่มีพี่ทำงานติดต่อให้ลองมาแคสดูค่ะวันนั้นเราก็ลองมาแคสดูแล้วก็ปรากฏว่าก็ได้เงี้ยเราก็รู้สึกว่าอุ้ยจริงเหรอดีใจมากแต่ตอนแรกหนูไม่รู้นะว่าหนูจะได้คู่กับพี่ฝ้ายหนูไม่รู้เลยคือมาแคสซีรีส์ใช่ค่ะก็คือไม่รู้ว่าเล่นคู่ใครมาเล่นเป็นตัวละครตัวนี้เขาตามหาตัวละครตัวนี้อะไรอย่างนี้ป่ะแล้วพอเราได้เจอพี่ฝ้ายวันแรกหนูยังตกใจอยู่เลยเพราะว่าถ้าแบบว่าหนูเคยคุยกับคุณแม่ไว้ว่าหนูอยากเล่นกับพี่คนนี้มากจริงปะเนี่ยใช่แบบว่าถ้าเป็น GL ถ้าหนูได้เล่นนะหนูอยากเล่นกับพี่คนนี้คนเดียวก็คือเมนชั่นชื่อคนนี้คนเดียวให้แบบว่าที่บ้านฟังแล้วจนเรามาเจอเขาหนูตกใจมากหนูยังไม่กล้าสบตาเขาเลยวันนั้นน่ะเพราะว่ามันแบบเฮ้ยตกใจอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราได้มาเข้าในการเป็นนักแสดงเนาะรู้สึกว่าเราได้เริ่มต้นใหม่หรือว่าเราได้พิสูจน์ต่อหนูรู้สึกว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองเพิ่มเติมต่อไปใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะทุกคนอาจจะเห็นหนูชินกับหนูในพาร์ทที่ร้องเต้นมาก่อนใช่บนสเตจมาก่อนแล้วก็พอวันหนึ่งเราได้มาเป็นนักแสดงเต็มตัวทุกคนอาจจะอยากเห็นในพาร์ทที่หนูต้องแสดงหรือในพาร์ทที่เป็นนักแสดงเต็มตัวหนูก็เลยรู้สึกว่าการแสดงมันจะเป็นข้อพิสูจน์แล้วก็ผลงานที่เราทำมันจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าเราทำตรงนี้ได้หรือเปล่าให้คนเห็นนะคะแต่เราก็เคยเล่นซีรีส์มาก่อนแล้วนี่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มาเล่นเรื่องนี้เราก็พอที่จะมีประสบการณ์อยู่บ้างแล้วเรารู้สึกว่าตัวเองต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้างไหมจริงๆหนูเคยเล่นแวบซีรีส์แวบอยู่ค่ะตอนนั้นแต่ตอนนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าหนูนั่นเป็นการออกกองที่หนูได้เห็นบรรยากาศการออกกองที่จริงจังมากๆที่แบบออกกองเต็มรูปแบบเลยแล้วมันทำให้เราได้เอาตรงนั้นมาใช้ในปัจจุบันด้วยเพราะตอนนั้นหนูก็เด็กมากเหมือนกันพี่หนูเล่นไม่ได้เป็นตัวหลักใช่ไหมหนูออกมาไม่กี่ EP ค่ะแต่ว่ามันจะมีตัวหลักหลายตัวแล้วก็เราเป็นหนึ่งในนั้นที่เปิดเป็นคนเปิด EP เพื่อที่จะส่งต่อเรื่องราวไปให้คนอื่นแล้วเราก็เลยได้แบบว่าเล่นตรงนั้นแต่ตอนนั้นหนูเด็กจริงๆแล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูยังแสดงได้แบบว่าเด็กน้อยอยู่เลยแต่พอตอนเนี้ยเราได้มาอยู่กับฟาเบลเนาะแล้วเราก็ได้แสดงเป็นนักแสดงเต็มตัวจริงๆเรื่องแรกหนูรู้สึกว่ามันยากขึ้นนะเพราะว่าเราต้องแบบมันจริงจังแบบเราฟูลไทม์หมดแล้วมันก็เลยแบบรู้สึกว่ายากขึ้นแต่ว่าโชคดีที่มีพี่ๆเขาพี่ฝ้ายด้วยพี่ทีมฟาเบลด้วยรวมถึงพี่ๆนักแสดงคนอื่นๆที่เป็นมืออาชีพมาก่อนหน้าหนูเนี่ยเขาก็คอยแบบแนะนำหนูตลอดว่าหนูควรที่จะทำแบบไหนหนูควรที่จะทำยังไงทำให้การทำงานมันโฟลว์มากขึ้นไปเรียนเพิ่มเติมไหมมีค่ะไปเรียนเพิ่มเติมมาค่ะก็จะมีเรียน acting ก่อนที่เราจะลงสนามจริงก่อนที่เราจะออกกองจริงก็เรียน acting คู่กับพี่ฝ้ายเลยค่ะพร้อมกันเลยค่ะเพื่อเราจะได้แบบสนิทกันมากขึ้นด้วยกันสนิทด้วยกันมากขึ้นแล้วก็มาเล่นตัวละครเป็นตัวละครด้วยกันจะได้แบบสวยงามจะได้สวยงามขึ้นความยากของละลินไลลาใน Bouquet of Love คืออะไรยากทุกอย่างเลยนะหล่อเล่นเฮ้ยยากทุกอย่างแต่ว่าทำออกมาได้ดีอย่างเงี้ยถือว่าเก่งนะหนูดีใจนะ
หนูภูมิใจในผลงานของตัวเองนะ เพราะว่าจริงๆตั้งแต่แรกแล้วที่เห็นบทของลาลินกับไลลาก็รู้สึกชื่นชอบ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่มันคลิกกับตัวหนูที่มันคล้ายกับตัวหนูด้วยหนูก็เลยรู้สึกว่า เราอยากที่จะทำตัวละครนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุด ก็เลยเวิร์กกับตัวละครตรงนั้นออกมาเรื่อยๆส่วนความยากก็คือการที่เราจะสื่อสารตัวละครออกมายังไงให้คนดูเห็นแล้วเก็ตตั้งแต่ทีแรกเพราะเรื่องคาแรคเตอร์หนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างสบายใจเพราะว่ารู้สึกว่ามันตรงกับตัวเราใช่ไหมแต่ที่ยากคือเราจะสื่อสารยังไงให้คนเห็นแล้วมันชัดเจนเพราะตัวละครลาลินอะความรู้สึกสูงต่ำลงเหมือนกราฟแบบไม่หยุดยืนนิ่งเลยพี่ก็เลยจะต้องทำให้มันชัดทุกอารมณ์ค่ะก็แต่ว่าก็ผ่านออกมาได้ดีก็คือเราทำกันบ้านมาหนักมากแหละใช่ถูกปะแล้วก็มีนักแสดงอันดับต้นๆของประเทศที่มาอยู่ข้างๆใช่คอยรับส่งกันเสมอมาพูดถึง เจ้าของบริษัทค่ายฟาเบลและคู่พาร์ทเนอร์ของเราหน่อยตายละเขาจะแอบฟังไหมเนี่ยไม่เขาต้องตรวจอยู่แล้วเขาต้องตรวจอยู่แล้ว เมาว่าเราตายเลยนะเนี่ยพูดถึงพี่ฝ้ายเหรอก็นั่นแหละพี่ฝ้ายก็สำหรับหนูยังเป็นคนเท่อยู่เสมอแต่ว่าเขาไม่ชอบให้หนูพูดว่าเท่นะเขาชอบให้พูดสวยหนูก็เลยพูดว่าสวยก็ได้แต่เราอยู่กับพี่ฝ้ายมาช่วงแรกๆก็ยังเขินๆยังไม่กล้าพูดอะไรเยอะแบบคุยอะไรไม่กล้าเล่นกับเขาเยอะเพราะว่าเรายังใหม่มากๆแล้วเขาก็เหมือนกับเป็นรุ่นพี่ด้วยแล้วด้วยความที่เราแอบแบบกรี๊ดเขาในใจเราก็ไม่กล้าแบบว่าเล่นกับเขาเยอะเท่าไหร่จนแบบอยู่ด้วยกันสักพักมันก็สนิทใจกันมากขึ้นตอนนี้ก็เล่นไปเรื่อยแล้วค่ะแต่ต้องชื่นชมเขาจริงๆที่เขา manage ทุกอย่างได้ดีมากๆค่ะทั้งแบบด้าน CEO แล้วก็ด้านนักแสดงทำได้ดีมากๆเลยก็รู้สึกดีใจแทนนะที่มีโอกาสได้เข้าไปค่ายเนี่ยหนูก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เขาค่ะมันเป็นเหมือนความฝันที่ไม่กล้าฝันนะพี่แต่มันเป็นฝันที่มันเป็นจริงอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่เขาด้วยที่ไม่รู้ว่าเห็นอะไรในตัวหนูสักอย่างก็เลยเลือกหนูมาหนูก็ดีใจมากๆเล่นกับคุณฝ้ายมากี่เรื่องแล้วนะเรื่องแรกค่ะพี่เล่น2 เรื่องแล้วอุ๊ยอันนี้คือพี่จะขิงหนูเหรออันนี้คือยังไงคะพี่ยูโรคือยังไงไม่พี่ไม่ได้ขิงแค่บอกเฉยๆว่าพี่เล่น2 เรื่องแล้วอันนี้ก็เรื่องเดียวโอเคหยอกเวลาคือตอนนี้คือซีรีส์มันออกมาแล้วมันฉายไปแล้วใช่ไหมมีโอกาสได้ไปออกอีเวนต์ด้วยกันกับพี่ฝ้ายทุกสายตาทุกโมเมนต์ทุกคนจะจับตามองตลอดรู้สึกกดดันหรือตื่นเต้นอะไรบ้างไหมหนูเกิดมาคู่กับคำว่าตื่นเต้นเกิดมาคู่กับคำว่าตื่นเต้นอยู่แล้วใช่ช่วงแรกๆตื่นเต้นมากแล้วก็อาจจะกดดันด้วยเพราะว่าเราอยากทำออกมาให้ได้ดีเราไม่รู้ว่าแบบว่าทุกคนต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยากที่จะทำออกมาให้ได้ดีทุกอย่างจนบางครั้งเราเผลอกดดันตัวเองแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วหนูก็รู้สึกว่าการได้ไปเจอแฟนคลับทุกคนหนูตกใจเพราะว่าเขาต้อนรับหนูดีมากๆดีเกินความคาดหมายของหนูไปเยอะมากๆมันเลยทำให้หนูแบบความกลัวความกดดันตื่นเต้นทุกอย่างมันละลายไปเลยเพราะว่า energy ที่เขาให้เราทุกอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรามาเจอเพื่อนเรามาเจอพี่น้องเรามาเจอครอบครัวมันก็เลยโฟลว์ไปหมดง่ายไปหมดสบายใจไปหมดเลยค่ะนิยามสักนิดนึงกับคุณพาร์ทเนอร์ของเรานิยามเหรอคะก็พี่ฝ้ายเป็นคนตลกคือเอางี้ตั้งแต่แรกที่หนูคิดไว้ว่าพี่ฝ้ายเป็นแบบไหนพอมาเจอตัวจริงตอนแรกหนูคิดว่าพี่เขาเป็นคนนิ่งๆดูแบบว่าเท่ๆสมาร์ทอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอตัวจริงเขาตลกมากเลยนะแต่เขาไม่รู้ตัวนะว่าเขาตลกเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาตลกเราก็ไม่ต้องไปกลัวเขาสิเราจะไปกลัวเขาทำไมฮะตอบอะไรตอบได้เลยไม่ต้องไปกลัวพี่ฝ้ายชอบพาหนูเต้นตอนที่อะไรทุกครั้งเช้าที่เวลามาแต่งหน้าด้วยกันเขาจะชอบเปิดเพลงบิวระแวงไม่มาบิวเอเนอร์จี้แล้วก็แบบว่าเต้นด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนตลก
ตลกแบบที่ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะคำพูดคำจา อืม แต่ในพาร์ทการทำงานอะเขาเป็นคนเก่งหนูจะให้คำว่าเขาเป็นคนเก่งเลยแฟนคลับรักเขามากๆเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ใน2พาร์ทอะพาร์ทนักแสดงกับพาร์ทที่เป็น CEO หนูรู้ว่ามันแบบว่าหนักมากๆถ้าเป็นหนูเองหนูยังแบบโอ้ยมันหนักมากๆแต่เขาสามารถทำมันได้ออกมาดีทั้ง2ทางก็อยากให้เขาภูมิใจในตัวเองไว้ค่ะมาคุยกันเรื่องแฟนคลับบ้างดีกว่าแฟนคลับก็คือพอมาเล่นกับคุณฝ้ายแล้วซีรีส์มันโด่งดังมีคนรู้จักเพิ่มเติมมากมาย อันนี้ ไก่ก อ อง วยหรือเปล่าคะ ไม่ได้อวยอันนี้คือความจริง อันนี้คือแฟกต์แฟนๆต่างประเทศหลากหลายมากมาย แล้วมีโอกาสได้ไปแฟนมีตไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศด้วย ใช่ค่ะ หลายประเทศเลย ใช่ รู้สึกยังไง ก็ ตื่นเต้นปะไปครั้งแรกไปประเทศแรกเนี่ยประเทศแรกที่ก้าวออกจากประเทศไทยเนี่ยแล้วไปเจอแฟนๆที่นู่นอ่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าหนูไม่รู้ด้วยว่าหนูจะเจออะไรจะเป็นยังไง ทุกอย่างเลยมันใหม่มากสำหรับหนู เพราะเราก็เป็นมือใหม่เนาะ ครับ ก็เลยไปลุยเลย อืม เพราะว่าเรารู้สึกว่าคนรอบตัวเราแบบพุชเรามากๆ รวมถึงพี่ฝ้ายอย่างเงี้ยก็พยายามพุชเรามากๆ ให้กำลังใจสุ่มตลอด พอไปเจอแล้วสถานการณ์จริงๆอะสนุกมาก จอยมากๆ ไปหนูแบบเพิ่งเริ่มที่จะไปมา แต่ก็ไปมาหลายประเทศอยู่นะคะ แล้วก็กำลังจะไปต่อเรื่อยๆด้วย ว้าว ใช่ ได้เจอแฟนคลับอินเตอร์แฟนรู้สึกดีมากๆ เขา energy แบบพุ่งมากๆ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเขายังกรีดให้หนูกันไม่หยุดเลยจนหนูแบบว่าเฮ้ยเขาจะเจ็บคอกันไหมอ่ะเขาอยู่ไหวไหมน่ะอย่างเงี้ยเขาต้อนรับหนูดีมากๆรวมถึงแบบเขาจะชอบมีโชว์ให้เราเหมือนกับแต่ละประเทศก็จะมีวัฒนธรรมที่มันไม่เหมือนกัน ครับ ต่างกันเขาก็จะชอบแบบฟู้ดซัพพอร์ตของประเทศนี้เป็นยังไง อยากให้น้องกิน อยากให้พี่กิน หรือว่าการแสดงโชว์เขาก็จะมีจัดโชว์มาให้เราดูร้องเพลงเต้น มันก็เป็นการจอยหมดทุกอย่างเลยค่ะ เอางี้กันทักทายแฟนๆอินเตอร์แฟนในรายการพี่หน่อย เพราะว่าอะไรรู้ปะแฟนๆอินเตอร์แฟนน้องเยอะ ยอดวิวรายการพี่มันจะได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง พี่ ทักทายเอ้ย อย่าคิดดัง อย่าคิดดัง เอาเหรอ อย่าแพ้เสียงในหัว ทักทายแฟนๆอินเตอร์แฟนหน่อยเร็ว โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะทักทาย2แฟนเลยนะ ว้าว ก็สำหรับแฟนไทยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการซัพพอร์ตหรือว่าการติดตามหนูแล้วก็พี่ฝ้ายด้วยขอบคุณจากใจจริงเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนเยอะๆนอนเยอะๆนะคะแล้วก็รอวันที่เราจะได้มาเจอกัน ทุกข้อความทุกกำลังใจหรือว่าทุกแรงซัพพอร์ตทุกอย่างหนูรับรู้หมดทุกอย่าง แล้วก็อยากที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับอินเตอร์แฟนนะคะ Hello Interfans for international fans I want to say thank you for you guys for your love and your support I'm very appreciate it and I want to say that every time that I smile it's because of your love and kindness and I want to say thank you and hope to see you soon Stay tuned thank you มากๆนะครับ Thank you ค่ะ thank Thank you you สุดๆ หลายๆ เครับ เด้อ thank you for interfan ฝ้ายอะตอมด้วยนะจ๊ะ ก็รายการจะอยู่ได้ก็ต้องมีคนดูนี่แหละครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะบน YouTube หน่อยบน YouTube ก็มีก็คือแฟนๆหลายๆคนเรียกจากอะตอมเป็นอะตวม อะตอมแม่ตวม อะตวมคือ อันนี้ขาดไม่ได้เลย คือนี้เหรออะตวม ยังไม่ใช่แบบกิมมิกเฉ อ๋อกิม ย มิก ๆใช่คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้พี่ เล่ามา อ่ะ มาเริ่มเลยอะตวมเนี่ยคืออะไร คือหนูอะตอนนั้นช่วงมัธยม แล้วเราแบบว่าไลฟ์สดอยู่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็คุยจอยๆกัน แล้วเกิดมีอินเตอร์แฟนนี่แหละที่เขาพยายามที่จะพิมพ์ชื่อหนูเป็นภาษาไทย แล้วมันยากแหละสำหรับเขาอะแต่เขาก็ตั้งใจพิมพ์นะ อ่านกับวอแหว วอแหวน มันเหมือนกัน มันใกล้กัน แค่มันอ้วนกับผอมใช่ไหม เขาก็เลยไม่รู้อ่านมันจะอ้วนมันจะตึกอันนี้มันเหมือนกันเขาก็เลยคิดเป็นอะตวม ใช่ มาจากอินเตอร์แฟนพิม ใช่ พ์ผิด ค่ะ พิมพ์ผิดเป็นอะตวมแล้วเราก็เห็นแบบเอ้ยอะไรน่ะอะตวมแล้วเราก็แบบรู้สึกว่ามันน่ารักดีนะ ก็เลยเอามาเป็น AKA ชื่อเรา
เป็นอาตวม มี AKA ด้วยแล้ว ใช่ค่ะ เคยเป็นแรปเปอร์มาก่อนด้วยไงประเด็นน่ะ โอ้ย โยชิคาเดลโย อยาก AKA อาตวมโย คนไทยแปลว่าอิสระค่ะ ค่ะ แต่ต้วมตอนเนี้ยคือเป็นชื่อที่พี่ฝ้ายตั้งให้ ต้วมพี่ฝ้ายตั้งให้ ใช่ค่ะ ต้วมหรือว่าอาต้วม มีสองชื่อละกัน ชื่อแรกก็คืออาตวม อาตวม แบบเสียง อาตวม ต่ำ ตวม ตว อาม ตวมอันเนี้ยคือที่อินเตอร์แฟนพิมพ์ผิดให้ อืม แต่ต้วม อันนี้ต้วมสูง ต้วมสูงมีไม่ถูก โอเค ต้วมก็คืออันเนี้ยเป็นชื่อที่พี่ฝ้ายตั้งให้ โอ้มีหลาย AKA เหมือนกันนะเนี่ย ใช่อะตอมอะต้วมอะตุ่มอะตะอะไรเรียก อ่ะ ได้หมด อยากเรียกอะไรก็เรียกเถอะ ส นะ บายใจไหนเรียกได้หมดเลย แล้วเคยไหมเวลาแบบมีคนมาหาเรามาเจอเราอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าแบบ เราไม่คิดว่าตัวจริงจะเป็นแบบนี้แบบไม่เหมือนตัวไม่เหมือนตัวจริงจะบอกว่าไม่เหมือนในทีวี หรืออะไรแล้ว ไม่เหมือนที่เขาคิดไว้ ไม่เหมือนที่เขาคิดไว้ มี เรื่องอะไร คือเวลาคนน่ะเห็นหน้าหนูใช่ไหมเขาจะคิดว่าหนูเหมือนกับคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ แบบ คืออะไรอะ หน้าดูเป็นคนที่ซึนดูแลตัวเองไม่ได้ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะหนูอ่ะบางครั้งหนูเป็นคนดูแลคนอื่นนะ อ่า แล้ว อ่า หนูเป็นคนที่ติดดินมากๆ แบบอยู่ง่ายกินง่าย ไปไหนไปการลุยๆคือทำได้หมดทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆค่ะ คนอาจจะเห็นภาพหนูหรือหน้าหนูที่มันดูแบบว่าน้องอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วในบางครั้งหนูก็ หนูก็เป็นพี่ เป็นพี่ได้เหมือนกันนะ อ่า หนูก็เป็นคนที่แบบดูแลคนอื่นได้เหมือนกันอืม อันนี้อาจจะเป็นที่เห็นบ่อยที่คนแบบว่าคิดว่าหนูเป็นแบบนั้น แล้วถามหน่อยนะตอนเนี้ยไม่จะมันจะซีเรียสมาซีเรียสนิดนึงแล้วกัน ถ้า เราจะเป็นคนที่คนอื่นชอบกับเราเลือกที่จะเป็นตัวเองจริง ๆอะถ้าให้เลือกจะเลือกอะไร ระหว่างคนที่คนอื่นชอบกับตัวเองใช่ไหม กับ คะ เป็นตัวเอง จริงๆหนูก็อยากให้ทุกคนชอบหนูนะ ชอบอยากให้ชอบที่เราเป็นตัวเองด้วย ใช่ เนาะ คือแต่พอสุดท้ายแล้วอะเราก็อยากที่จะเป็นตัวเองด้วย เพราะหนูก็รู้สึกว่าพอเราเป็นตัวเองอะมันเหมือนเป็นการที่เราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองด้วย และในขณะเดียวกันเราก็จริงใจต่อเขาด้วย ต่อคนรอบข้างด้วยว่า ฉันเป็นแบบนี้นะ หนูเป็นแบบนี้นะแล้วเราเป็นแบบนี้นะ มันก็คือเป็นการเหมือนกับซินเซียกันจริงใจกันไปเลยว่าเราเป็นแบบนี้ เราเรียนเกี่ยวกับฟิล์มดิจิตอลมีเดียมาด้วย ใช่ค่ะพี่ พอมาทำงานจริงเนี่ยมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราพบเจอสิ่งใหม่ๆ โดยที่ห้องเรียนไม่มีมีน่าจะเยอะ เยอะค่ะ ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วหนูเรียนฟิล์มมาก็จริง แต่ว่าพาร์ทที่หนูเรียนอ่ะเขาจะเน้นเป็นเบื้องหลัง เป็นการออกกอง ครับ เป็น acting coach หรือว่าเป็นอะไรที่ทำเกี่ยวกับเบื้องหลังหมดทุกอย่างเลย จะไม่ค่อยได้ออกมาข้างหน้ากล้องเท่าไหร่ แต่ก็จะมีเรียน acting นะคะ แต่ว่าเราจะเน้นไปทางเบื้องหลังหมดเลย พอมาทำลงสนามจริง ออกกองจริง ๆ มันต่างมากๆ แต่ว่าเราได้หยิบเอาบรรยากาศเบื้องหลังในกองที่เราเคยเรียนมาเนี่ยเราก็จะรู้การทำงานว่าเป็นยังไงทำให้แบบเวิร์กไปเร็วขึ้น แต่ในพาร์ทการแสดงเนี่ยเราก็มีรุ่นพี่คอยช่วยเราอยู่แล้ว หรือว่ามีพี่ผู้กำกับคอยแบบบีบเราว่าเราตรงนี้เราต้องรู้สึกแบบนี้นะ เราต้องอย่างนี้นะทำอย่างนั้นถึงจะดีทำอย่างนี้ถึงคนจะเก็ตอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเรียนรู้หน้างานอีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกัน เรียนกำกับมาด้วยไหม ไม่เชิงกำกับค่ะของพาร์ทหนูจะเป็นเกี่ยวกับการสอนโค้ช acting coach คนมากกว่า เพราะว่าหนูเรียนสายแสดง เพราะจริงๆแล้วมันจะมีผลิตมีออกแบบมีแสดงแล้วหนูเลือกเรียนแสดงก็จะเป็นการแบบฝึกที่จะ acting coach คนอะไรประมาณนี้มากกว่า คือมันก็ยากเหมือนกันนะเราคือ acting coach เนี่ยมันก็ต้องรู้จักตัวละครด้วยใช่ไหมเพื่อที่จะไปสอน ใช่ หรือไม่ใช่ไปสอนหรอกไปบอกไปชี้แนวทางไปชี้นำอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าใจบทละครที่เราทำมาก่อน แล้วก็ถึงจะแบบว่าไปบอกเขาว่านี่สถานการณ์นี้มันเป็นอย่างนี้นะ ตัวละครตอนนี้มันรู้สึกแบบนี้อยู่ เดี๋ยวมันจะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ต่อไปเราก็จะต้องรู้จุดพีคทุกอย่าง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็เรียนแบบเห็นภาพทุกอย่างกับการออกกองในตอนสมัยเรียนเลยค่ะ ณตอนเนี้ยถ้ามีโอกาสได้กำกับสักหนึ่งเรื่อง
คิดว่าเราอยากกำกับเรื่องแนวไหนแบบไหนอะไรเกี่ยวกับชีวิตตัวเองก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย กำกับเรื่องเหรอคะ ใช่กำกับหนัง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 สักครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเหรอ เออ ทำอะไรดีล่ะ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้กำกับหนังอะไรก็ตามในชีวิต หนูอยากท ไม่เผื่อแบบเราอยากทำเผื่อฟาเบลได้ยิน เฮ้ย ให้ผลิต ำให้ เอาไป ผลิต เอาไป อะ กำกับเลย น้องสาวสุดที่รักอย่างเงี้ย มันจะเจ๊งไหมพี่ ไม่ทำไมหนูใช้งบเยอะเหรอ มันจะเจ๊งหรือเปล่า เอาเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ละกัน อ่า เพราะรู้สึกว่ามันเบาสมอง หรือแบบละครคุณธรรม คุณธรรม อืม มันมาเลยนะ มัน ชุด ใช่ หนูชอบดูมากไถตลอดละครคุณธรรมอ่ะ เดี๋ยวคนนั้นอย่างนี้ มันติดเหมือนกันนะคะ ติดค่ะพี่ก็เคยติดมาแต่ว่าพี่หลุดออกมา ติดเหรอ หลุดออกมาแล้ว สุดท้ายแล้วจริงๆสุดท้ายแล้วจริงๆจะไม่รบกวนเวลา ไม่ น้องอะ เชื่อ ตอมแล้วอันจริงๆอยากให้คนจดจำเราในแบบในฐานะที่เราเป็นคนสดใส หรือว่าในฐานะที่เราเป็นคนเก่ง หนูไม่อยากให้ใครจดจำหนูในแบบที่หนูเป็นอะไรเลย หนูอยากให้คนจดจำหนูในแบบที่หนูเป็นตัวหนูเอง ไม่อยากให้จดจำว่าเป็นคนสดใสนะ เป็นคนเก่งนะอะไรแบบนี้ เพราะว่าวันหนึ่งหนูอาจจะไม่เก่งก็ได้ หรือวันนี้หนูอาจจะไม่สดใสก็ได้ ก็อยากจะให้ทุกคนจดจำหนูในแบบที่ตัวหนูเป็น เท่านั้นเลยค่ะ มันมีขึ้นลงในชีวิตอยู่แล้ว เนอะ แต่ว่าที่จะไม่หายไปคือ อยากที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็พลังบวกแค่นั้นเลย หนูก็จะยิ้มแบบนี้ของหนูต่อไปนั่นแหละ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร แต่ไม่ต้องยิ้มตลอดเวลาก็ได้ โอเคงั้นหนูไม่ยิ้มละ โอเคโอเค งั้นยิ้มหน่อย ฝาก ยิ้มหน่อย ฝากสิ่งต่างๆ ผลงานมากมายไก่กองอะไรบ้างจ๊ะ ก็ตอนนี้นะคะก็มีแฟนมีตค่ะ ก็เริ่มที่จะไปหาทุกคนแฟนๆต่างประเทศมากขึ้น ก็จะมีผลงานอะไรมาให้ติดตามใหม่ๆในปีหน้า เดี๋ยวต้องรอดูกัน แล้วก็ถ้าทุกคนยังคิดถึงพวกเราอยู่ก็อยากให้ไปดู Broken of Love ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วมีแววจะแบบให้เจ้าของบริษัททำเพลงให้สักหน่อยไหมในไหนๆเราก็แบบเคยเป็นศิลปินมาก่อนแล้วเงี้ย นี่แต่จริงๆ หนูมีเพลงประกอบซีรีส์แล้วนะ ไม่ ใช่ค่ะ แยกเลยเพลงส่วนตัว อุ๊ย เพลงของตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์ อุ๊ยอัน ศิลปินอะตอมได้ไหมพีรยา อันนี้ต้องรอติดตามแล้วค่ะ อันนี้ต้อง มี ร โอ อติด กาส ตามก่อน เต้นอยู่คนเดียวเลย เต้นอยู่คนเดียว เต้นอยู่คนเดียวร้องอยู่คนเดียว เดี๋ยวดึงพี่มาเต้นด้วยไหมล่ะ ฮะโอ้ยเดี๋ยวยอดมันจะเสียลูก ต้องเต้นคนเดียวดีแล้ว เต้นคนเดียวดีแล้ว ครับโอเคขอบคุณอะตอมมากนะครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบ ส คุณ นุกมากนะครับ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้งานเยอะแยะมากมาย สู้ๆเหนื่อยนิดเหนื่อยหน่อยแต่ได้รอยยิ้มแฟนๆกลับไปแล้วก็ได้มอบ ใช่ค่ะ รอยยิ้มให้แฟนๆที่มาเจอเรานะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานทุกๆวันนะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เหมือนกันวันนี้ดีใจมากค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ แล้วมีความฝันมันก็เหมือนเป็นความฝันที่อยากเป็นนักแสดงปะเพราะว่าตอนเด็กๆเราชอบ ชอบ เราคิดไหม มากๆ ว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้เป็นนักแสดงจริงก็ต้องคิดแหละ ก็หวังก็หวังว่าอยากที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่ว่าตอนเนี้ยที่ได้มาเล่นซีรีส์เล่นละครเต็มตัวแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงเหรอ เพราะว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่ในวงการบันเทิงจริง ๆ